Nan Channel, where family fun happens. มาเรียนรู้เรื่องสระกันเถอะสระออกแบบมีตัวสะกด มาเรียนสระออกสนุกจังเลยเมื่อมีตัวสะกดและกรูปไปหมดเหลือแค่ออกกับไม่แต่คู่จำง่ายๆไม่แต่คู่เล็กแต่ไทยเราเขียนดูง่ายไม่ยากใช่ไหมสระออกเสียงสั้นจำได้ว่าไงสระออกไม่แต่คู่ยังไงมาสนุกกันก๊อกป๊อกจ๊อบจ๊อบม็อบลอออกกออันว่าล็อกชอออกคออันว่าช็อกนอออกคออันว่านอกนี่คือสระออกมีตัวสะกดไงสระออกนี่มีตัวพิเศษอยู่ถ้าเจอก็ออกไม่เธอรู้ไหมอ่านว่าก็แต่เขียนแบบนี้ไงมีแค่กอไก่กับไม่แต่คู่เองไม่แต่คู่เล็กแต่ไทยเราเขียนดูไงไม่ยากใช่ไหมสระออกเสียงสั้นจำได้ว่าไงสระออกไม่แต่คู่ยังไงมาสนุกกันก็อดซิลล่าช็อกน็อกไม่แต่คู่ว่าเล็กแต่ไทยมาเขียนดูไงไม่ยากใช่ไหมสระอเสียงสั้นจำได้ว่าไงสระอไม่แต่คู่ยังไงมาสนุกกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ